นะคะเศรษฐกิจของไทยก็เจอกับปัญหาหลายๆอย่างค่ะมาท้าทายเริ่มตั้งแต่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงดิจิทัลภูมิรัฐศาสตร์รวมมาถึงสงครามนะคะที่กระทบกับภาคการผลิตโดยตรงเลยค่ะแต่ไม่ว่าโลกเราจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะคะสิ่งหนึ่งที่รอเราอยู่ถ้าหากว่าไม่เร่งแก้ปัญหานั่นคือภาวะโลกร้อนค่ะปัจจุบันนะคะโลกมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณ 50,000 ล้านตันต่อปีค่ะประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดก็คือจีนและสหรัฐไทยอยู่ในระดับกลางๆนะคะหรือประมาณ 350-370 ล้านตันต่อปีค่ะซึ่งมาจากการผลิตพลังงานไฟฟ้าการคมนาคมอุตสาหกรรมและการเกษตรโดยเฉพาะการเลี้ยงสัตว์กับนาข้าวค่ะถ้าเราอยากจะทำให้ complete นะครับไอตัวเลขตัวนี้นะจากที่เราปล่อยปัจจุบันในภาพพลังงานนะครับกว่า 70% นะครับของ greenhouse gas ทั้งหมดเนี่ยนะครับให้มันลงมาเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งปี 2050 มันควรจะเหลือไม่เกิน100นี่พูดตามตรงนะครับเพราะอะไรครับมันเกิน100ไม่ได้นะเพราะว่าไอ้ภาพที่มันเป็นภาพดูดซับเนี่ยนะเขาสามารถดูดซับแม็กซ์สุดนะพี่หมูนะก็120นั้นจุดนี้เนี่ยตอนนี้ที่ทำแผนออกมาเนี่ยเราเลยต้องพยายามสร้างพื้นที่สีเขียวให้เพิ่มขึ้นนะครับจาก 86 เนี่ยตั้งเป้าให้ได้ 120 คือเก็บไว้ได้ 120 ต่อปีขณะเดียวกันต้องลดฝั่งพลังงานลงนะครับจาก 200 กว่าเนี่ยให้ลงมาแถว120สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะไทยเป็นเจ้าภาพจากการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกค่ะประเด็นสำคัญของการประชุมก็คือเศรษฐกิจ BCG ที่เน้นส่งเสริมความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจกับการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนแต่อีกด้านหนึ่งนะคะก็มีข้อมูลว่ากลุ่มเอเปกมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในระดับสูงค่ะซึ่งก๊าซชนิดนี้เป็นส่วนประกอบหลักของก๊าซเรือนกระจกค่ะแต่ไทยปล่อยก๊าซในระดับที่น้อยนะคะจัดอยู่ในอันดับที่ 14 จาก 21 เขตเศรษฐกิจเนื่องจากไทยมีการรณรงค์เรื่องภาวะโลกร้อนมีการหันมาใช้ถุงผ้ารวมไปถึงนำโซลาร์เซลล์มาใช้ตามบ้านเรือนมากยิ่งขึ้นค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยระบุว่าในการประชุม APEC CEO Summit ภาคธุรกิจตระหนักถึงปัญหานี้นะคะส่วนภาคธุรกิจไทยมีการปรับตัวมาอย่างต่อเนื่องค่ะปัจจุบันสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้กำหนดให้อุตสาหกรรมยุคใหม่เป็นนโยบายหลักซึ่งให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรม S-curve BCG โมเดลและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อให้อุตสาหกรรมกลายเป็นสีเขียวและสะอาดที่ยั่งยืนค่ะจริงๆแล้วถ้าเรามาดูในไส้ในเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันมันเป็นเรื่องของการใช้พลังงานการรักโลกการที่จะต้องทำยังไงให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับนำปัญหาที่เป็นขยะกลับเข้ามาให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจและเป็นสินค้าใหม่ก็เกี่ยวกับ material เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ energy เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเพื่อตอกย้ำแล้วก็ทำให้เกิดขึ้นจริงเราจัดตั้งสถาบันแห่งใหม่ในสภาก็คือสถาบัน Climate Changeนายเกรียงไกรบอกว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติตามแนวทางนี้นะคะมันจะมีผลกระทบกับเศรษฐกิจไทยคือเราจะค้าขายกับใครไม่ได้ค่ะและเศรษฐกิจของไทยเนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยเรื่องของการส่งออกนะคะอีกด้านหนึ่งค่ะมันคือการสร้างโอกาสสร้างจุดแข็งให้กับไทยนะคะในภาวะที่เราไม่สามารถแข่งขันเรื่องของแรงงานราคาถูกได้ต่อไปนะคะและภาครัฐควรจะต้องทำยังไงค่ะก็มีการบอกว่าควรจะสนับสนุนด้านการเงินนะคะคุณภาวดีคุณจิรชาตาอย่างเช่นการตั้งกองทุนค่ะเพราะว่าการผลิตแบบใหม่นี้จำเป็นจะต้องใช้เงินทุนสูงค่ะค่ะขอบคุณค่ะผู้ชมไปดูความ